ชีซื้อลิปสติกมาให้นี่เราก็ดูบินหุ้ยทำไมเธอซื้อมา2 อันแต่ทำไมเราได้อันเดียวชีก็บอกว่าอ๋อซื้อให้ตีชาแล้วซื้อฟันไปก่อนแล้วแต่ซ้ำไม่เป็นไรเราหาที่อื่นได้ไม่ใช่ไม่เป็นไรด้วยได้เคยเป็นว่าแบบไม่คิดอะไรเลยนะแต่นอนอยู่เราได้ใจก็แบบโทรศัพท์เช็คเปิดโอ๊ยเจออะไรเจอHello and welcome to I Can Teach You ตอนถ่ายหนักหรือตอนขี้อยู่นะคะมีผู้ชายมารอจะจีบให้เอาขี้เสร็จก่อนว้าวเห็นไหมล่ะโอ้ยฉันรู้สึกไม่มีเสน่ห์แล้วนะมีผู้ชายมารอจีบตอนฉันขี้เลยอะอิจฉาชอบแบบหนังแขกเวลาแบบหนังแขกมันไม่ได้ดูแบบหนังแขกคือแบบเวลาใจเลยวิ่งของแขกเราวิ่งเขาชอบไปหลายๆที่ก็เลยวิ่งไปหนังแขกเลยแบบให้ดูแต่พอสึกแล้วอ่ะแล้วก็กลับไปเรียนอ่ะก็คือชีก็มาเลยมันชอบเธออ่ะแกชอบเราตอนไหนอ่ะตอนเธอบวชเนรทำไมเราลองเม็ดบีบลองเซ็กทอยเป็นไงคะคือแบบมันก็อู้ว้าวดีอะค่ะคือตอนแรกอะก็มีอะไรปกติแล้วพอแบบเริ่มได้อารมณ์ขึ้นมาแล้วเขาก็เริ่มแบบจับแขนเริ่มแบบจับคออะไรก็เริ่มแบบเฮ้ยแล้วก็ติดใจอะยูเคยโดนนอกใจระหว่างดูแลแม่แฟนเก่าเล่ามาสิวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่แบบต่างคนก็ต่างแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็คือแม่เขาอะเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็มันก็จะต้องเป็นการแบบว่าบำบัดผ่าตัดอะไรเงี้ยพอผ่าตัดมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหญิงนิทราพอเป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ยมันจะต้องแบบรักษาต้องบำบัดต้องอะไรทุกอย่างแบบเพื่อให้เขาอะรู้สึกตัวและเดินได้พูดได้เนาะเราก็ด้วยความที่เรียนสาธารณสุขมาอะไรอุ้ยสะเทือนใจคือเหมือนกับเราก็เลยเหมือนกับว่าโอเคเดี๋ยวหน้าที่ตรงเนี้ยเราดูแลให้ที่ไปทำงานให้เต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่เราก็รับหน้าที่ในการดูแลแม่ช่วงแรกๆอ่ะต้องบอกว่าเรากับแม่เนี่ยก็ต้องไปด้วยกันเพราะว่าแม่เขาก็ต้องใช้ความรู้สึกทางใจอ่ะเยอะมากเราก็ต้องใช้ความรู้สึกทางใจเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นคนที่ติดโซเชียลมากๆพอวันหนึ่งที่เราอยู่กับแม่อยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราเล่นโซเชียลเราเจอเพื่อนแบบไปกินซูชิไปกินโอมากาเสะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ซึ่งเราแบบเรานั่งอยู่ตรงนี้เราทำอะไรอยู่ก็เลยแบบทิ้งเลยแบบไม่เล่นมันล่อใจพูดง่ายแล้วตอนโดนนอกใจอ่ะเนี่ยไปรู้ได้ไงคืออันนี้ก็ต้องขอพูดกับตีชาเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเรื่องนี้เกี่ยวกับตีชาชีอะหายไปคือชีชอบหายไปแบบนานมากตี 2 ตี 3กลับบ้านแบบตี 2 ตี 3ตลอดแล้วจะออกจากบ้านอีกทีนึงอะ7 โมงเช้าชีก็จะชอบพูดว่ามาช่วยงานตีชาซึ่งมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทะเลาะกันก็คือชีซื้อลิปสติกมาให้นี่เราก็ดูบินหุ้ยทำไมเธอซื้อมา2 อันแต่ทำไมเราได้อันเดียวชีก็บอกว่าอ๋อซื้อให้ตีชาฉันไม่คิดว่าเธอจะรู้จริงเหรอคือเขาอ้างว่าทีมงานตีชาบอกว่าไหนๆซื้อแล้วก็คือให้จ่ายไปเลยเป็น2 อันแล้วทำไมทีมงานไม่ซื้อเองอะคือจะซื้อให้ตีชาแล้วทำไมไม่รูดเองไม่ใช้บัตรตัวเองตอนนั้นเกลียดตีชาตีชาใช้เขาอย่างเงี้ยเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ตอนเข้ารายการอะเลือกตีชาเป็นคนที่3ในใจมันทำให้รู้สึกโอ้ my god ข้อมูลใหม่พอได้เข้าทีมอันนี้ขอพูดก่อนนะว่าพอเข้าทีมก็ได้คุยกับตีชาเราก็รู้สึกว่าโอเคชีเป็นคนน่ารักชีเป็นคนโอเคก็เลยแบบเคลียร์ปัญหาเรื่องนั้นเราเป็นคนที่ชอบสังเกตคนอยู่แล้วว่าคนนี้เป็นคนยังไงคนนั้นเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยพอถามตีชาคร่าวๆก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วตีชาก็คือไม่น่าแบบเป็นแบบนั้นแต่เป็นนะเธอรู้ไหมว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วถ่ายงานถึงตี 2 ตี 3จริงไหมจะบ้าเหรอฉันขี้เกียจจะตาย4 โมงก็เลิกแล้วพีคมากฉันก็ต้องพีคมากเพราะฉันไม่เกี่ยวกับลิปสติกก็ได้แล้วทุกคนคิดดูดิว่าสิ่งที่ใบหมอนเข้าใจมาในระยะเวลานานเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องติชาแล้ววันนึงเรามาอยู่ทีมกันแล้วอีนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยงั้นวันนี้ถือว่าเป็นการเคลียร์กันระหว่างเราเนาะที่ฉันไม่รู้ว่ามีเรื่องมาก่อนนี้ฉันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะคะ
มาเรื่อง Heartbroken คนนี้เพิ่งเจ็บมาสดๆร้อนๆเล่ามาหน่อยสิคะ อ๋อ นี่ค่ะอันนี้มาก่อนเลย อ๋อแค่เรื่องของเรื่องนะคะ เรา ผมสวยไปทำร้านอะไรมา ไปร้านนะคะซาไดอิใช่ไหม ซาไดอิค่ะ ยังเข้าได้ยังเข้า ที่ ได้ สี่ทยา ผมสวยเหมือนเด็กแรกแย่ ไหนขอรูปหน่อย รู้ไหม เรื่องละครคุณจำไม่ได้ อยู่กับยายมิวมาตอนแรกอะคิดว่าเป็นผู้หญิงที่แบบอุ้ยผู้ชายต้องลุมแน่ แต่สรุปคือชีชอบทอม ชอบทอมด้วย แต่อีฟว่าก็ยังชอบผู้ชายอยู่นะ ผู้ชายคนเนี้ยก็คือคบมาสักพักเลยแหละ นานสุดเท่าที่เคยจะคบมาละเสร็จทีเนี้ย กี่วัน คบได้แค่ชั่วโมง 66 วินาที 77 วินาที ไม่ได้ 3 ปีอะเกือบ 3 ปีเสร็จคือตอนแรกมันดีมาก มันรักกันแบบปานจะกลืนกินหัว มันรักแบบนกเลิฟเบิร์ดที่ห่างกันไม่ได้ แม่ยอดยาหยีโอ้พอมันคบไปคบมา มันก็ฟีลแบบหมดโปรป่ะ แล้วมันก็เริ่มแบบเราก็เข้าใจว่าอยู่ในสเตจที่แบบเราเริ่มเห็นตัวจริงของกันและกันครึ่งปีหลังอะมันกลายเป็นว่าเขาแบบจากที่ว่าคบกันอยู่2 คนแล้วเราก็แบบแอะกันเขาก็จะเริ่มแบบมีสเปซเริ่มแบบไปเล่นโทรศัพท์นู่นนั่นนี่อะไรเริ่มแปลกอันนี้ไง เริ่มเอ๊ะเหมือนกันละ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่คบมาไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลย วันนั้นอะวันที่มันพีคที่สุดอะเคยเป็นว่าแบบไม่คิดอะไรเลยนะแต่นอนอยู่แล้วเราได้ใจก็แบบโทรศัพท์เช็ค เป็นสัญชาตญาณนะ นี่ก็เลยแบบเด้งขึ้นมาแล้วนี่ก็นอนกอดอีแล้วนี่ก็แบบแล้วก็เปิดโอ๊ยเจออะไรเจอลูกแมวเจอมันคุยกับผู้หญิง อ๋อ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยคือคนที่มันเรียนด้วยกัน แล้วก็ทำงานที่เดียวกัน คือเขาเจอกันอยู่ และ บ่อย ผู้หญิงคนนี้รู้อยู่แล้วว่ามันกับมิวคบกัน และยังไปเม้นอยู่ในIG เลย อีคนพวกเนี้ยเนี่ยอีคนพวกเนี้ยที่มันรู้อยู่แล้วเนี่ยมันยังไงมันยังกล้าเนี่ย ไม่ได้ดิชาเนาะทุกคน พอมิวยังไม่มีพี่ติช่าเข้ามาเกี่ยวข้องสุดท้ายอะก็มิวก็เจอก็อุ้ยเลือดเป็นฟืนเป็นไฟมันนอนอยู่บ้านมิวก็อะไรแล้วก็แบบอีนี่เป็นใครไม่รู้อย่างเงี้ยแต่มึงคุยกันยาวมากไม่รู้อย่างเงี้ยก็เลยแบบคุยไม่รู้เรื่องก็เลยเก็บของกลับบ้านเลย แล้วก็ขอเลิกเลยแต่ก็อยากจะบอกว่าแบบทุก relationship ถ้ามีปัญหาแล้วมันแบบสะสมเรารู้สึกว่ามันอัดอั้นตันใจ ถ้าอยากจะไปต่ออย่านอกใจ ถ้าอยากจะเลิกก็คือเลิกเลยความรักครั้งใหม่ก็ยังเต็มใจตั้งใจรักเหมือนเดิมทุ่มเทเหมือนเดิม เห็นไหม เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดแบบเป็นใช่ไหม ไม่ฉันดูอยู่ คนนี้บอกว่าความรักของเขาต้องมาด้วยผลประโยชน์ยังไงคะ หนูเนาะ มอบเลย เราอะมอบความรักบริสุทธิ์ให้กับเขาแต่เขาอะมอบกลับมาโดยที่เขาไม่ได้เต็มที่กับเราเต็มที่กับยูอะแต่ทำไมยูไม่เต็มที่กับไอบ้างอะคือเราได้รับความยุติธรรมไม่เสมอกัน แต่พอเราเลิกกันอะทำไมเราต้องเป็นคนที่เจ็บโอ้โหบอกเลยว่าเสียใจจนแบบโลกทั้งใบมันแตกสลายเมื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยเรารู้ความจริงทุกอย่างเราจะมองความรักในรูปแบบไหนดีให้เราเข้มแข็งขึ้นเราก็ให้กำลังใจว่าดีมึงสวยนะ แล้วมันมีโมเมนต์สวยนะแล้วก็แบบให้เพื่อนพูดก่อนจริง อะไรทำให้เรามีความสุขอะวันนี้เราต้องทำงานดังนั้นต้องโฟกัสเงินอันนี้วันนี้โฟกัสเงินแล้วถ้าบีมมีความรักใหม่ความรักตรงนั้นอะบีมจะมองเลยผู้ชายคนนี้มี attitude คือมีทัศนคติมุมมองเขายังไงเรื่องงาน เรื่องอนาคต เรื่องครอบครัวทางบ้าน เรื่องสถานะการศึกษาแล้วเขามอบความรักให้บีมรูปแบบไหนบีมจะให้ความรักเขาในรูปแบบที่เขาแฮปปี้ได้รับแล้วเราก็ไม่เจ็บแบบเนี้ยบีมรู้สึกว่าบีมมีสติในความรักมากขึ้นบีมเริ่มมาเป็นนางงามมีสปอนเซอร์เข้าคลินิกเราได้สวยเสร็จปุ๊บเริ่มมีหนุ่มนายแบบมาเราก็เลยบอกเลยว่าด้วยความรักเราก็กลายเป็นว่าคนนี้เมื่อเราก็ชอบมีเซ็กกันเนาะแต่เราก็ชอบมีเซ็กกัน ความรักของเขายิ่งใหญ่มากตอนนี้แบบว่าเราชอบมีเซ็กกันเนาะจะรู้ค่ะบีมอ่ะ แต่เรายังไม่พร้อมจะรักใคร อ่า เราก็เลยว่ารู้สึกว่าฟันไปแล้วถ้ามาวันหนึ่งเรารู้สึกว่าฟันไปก่อนแล้วแต่แซ่บไม่แซ่บไม่เป็นไรเราหาที่อื่นได้แซ่บไม่แซ่บก็ไม่เป็นไรด้วยได้เราจะได้กินต่อเราจะกินเธอแค่นี้พอหลังจากนั้นเราก็เริ่มมีความรักครั้งใหม่ซึ่งคนนี้การศึกษาดีจบเมืองนอกบีมก็เลยว่าโอเคบีมพร้อมที่จะมีความรักละไหนเราลองรักรูปแบบที่เราอยากรักซิลองซิเขาก็เป็นผู้ใหญ่เนาะเขาก็มีงานมีอะไรแล้วจนเขาให้เราอะเลิกออกจากงานแล้วมาโฟกัสเรียนป.ตรีดีกว่าเพราะเราส่งตัวเอง
องเรียนเขาก็เลยส่งเราเรียนด้วยเงินให้เลี้ยงดูเราแบบเป็นเจ้าหญิงในกรงแต่ทีเนี้ยกรงทองมันไม่ได้สวยงามเนาะ นกที่บอกว่าในกรงมันก็ไม่สวยขอเล่านิดนึงว่าเป็นยังไงไหมบางคนมันไม่รู้ไง เขาเรียกว่าเมื่อเราไปอยู่ในสถานะของใครแต่หลายๆ คนมันจะเริ่มมีการหึงหวงแต่หึงหวงนั้นอาจจะมีความแรงยังไงต่างกันซึ่งเรามองเห็นแล้วเรารับด้านลบเขาไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหากรงใหม่ไม่คิดจะเลยฉลาดเลยนะมึงแค่หาคนใหม่ บอกเลยว่าชีวิตไม่เคยโสดพอมีกรงใหม่ปุ๊บสมมติว่าไม่สมมติอะมีผู้ชายคนหนึงเข้ามาในชีวิตจริงเขาถามว่าเรามีแฟนไหมบอกว่ามีแล้วความรักมีปัญหาด้วยพูดอย่างนี้เลยกำลังหาแฟนใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆมีบางคนว่าคุณจะรักฉันไหมล่ะฉันมีแฟนนะแต่ตอนนี้ฉันมีปัญหากับแฟนฉันก็พูดว่าฉันมีปัญหาเลยบ้างแต่เขาดีนะบีมเป็นผู้หญิงนัก3เนาะทำครั้งแรกโอเคเราคุยกัน2 3เราเริ่มไปละ2นี่เริ่มหาปมใหม่แล้ว3นี่ไปก็ออกมาก็มาเจอแฟนจนปัจจุบันเนี้ยค่ะก็แฮปปี้ดีค่ะ ลีน่ามีคนเอาเรื่องอยู่ไปเล่าเป็นหนังคนละม้วนเล่ามาสิ ก็คือมีคนมาจีบเพื่อนหนู post like story IG ว่าI เล่น Tinder ผู้ชายคนหนึ่ง reply story มาหาแฟนหรออะไรอย่างงี้ ผ่านไปไม่ถึง 10 ถึง 20 นาทีพี่ถามว่าเนี่ยพักอยู่ไหนนี่เลยบอกโอเคอยู่แถวมหาลัยอะไรตรงนี้อะไรอย่างงี้he พิมพ์ชื่อคอนโดมาแล้ว he said if you free you can come over and I was like ฮะ คอนโดเขาเหรอ yes โอ้ย พิมพ์มาเลยแล้วนี่ก็เลยแบบมีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปเพราะนี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เหตุผลอะไรเลยที่เราแบบถ้ามันรู้จักกันผ่านๆเงี้ยโอเค I fine คือเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยไปกันต่อได้อะไรเงี้ยจน he was like เล่น freshie game อะไรอย่างงี้แล้วนี่ก็เลยไปดูบาสไปดูอะไรอย่างเงี้ยในมอลแล้วก็แบบเจอฮีก็เลยถ่ายลงและฮีก็เลยเอาตรงนั้นแหละไปพูดกับเพื่อนว่าแบบไอเป็นคนทักหาฮีก่อนแล้วไอเป็นคนที่วอนฮีjust like when I stand or whatever I was like ฮะแค่คุยอยากรู้จักถ้าอยากนู่นนี่นั่นตอบก็ได้แต่ถ้าอยากจะ only doing like that ก็แค่ไปหาซื้อกินจบ เราไม่ได้ไปเอากันฉันไม่ Yes รักเธอแต่เธอเอาชื่อฉันไปเนมไปใช้เครดิตอะให้ตัวเองดูสูงส่งขึ้นมาดูเอาอะ ถูก แล้วนั้นมันเป็นแบบพฤติกรรมของคนขี้แพ้ลูเซอร์ที่ทำที่เคยเจอเขาไปบอกคนอื่นว่าเราเคยเอากัน แล้วฉันบอกว่าเราไม่เคยเอากันแล้วฉันโกรธมากเพราะว่าปกติฉันก็เอาได้ แต่ว่าไม่ได้มีว่าฉันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเอากันไงแต่ชอบที่ไม่ชอบตอนที่แบบว่ายูไปพูดในสิ่งที่ไม่จริงด้วยความที่ยูไม่เคยมีเซ็กส์ยูพร้อมหรือยังในการมีเซ็กส์ yes นะไม่นี่แค่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เปิดมากๆแล้วรู้สึกว่า personally นี่รู้สึกว่านี่ไม่ได้กลัวด้วยแหละอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กลัวแล้วก็รู้สึกว่าถ้าแฮปก็ โอเค งั้นจะถามเดวิลอีก3คนถ้าเกิดแนะนำน้องการมีเซ็กครั้งแรกแนะนำได้1อย่างจะแนะนำ พี่ใหญ่ก่อนเลย เรื่องสิ่งสำคัญเลยอะเราเป็นผู้หญิงก็คือถุงยางอนามัยอย่างพี่เนี่ยก็ต้องใช้เหมือนกัน เพราะปกป้องเรื่องโรคต่างๆเนาะอย่างเราเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของกันเอาไว้ด้วยวันใดวันหนึ่งเรายังไม่พร้อมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างมิวก็จะแนะนำเรื่องคู่ที่เราจะมีด้วยเนาะก็คือเราควรจะดูคนที่ให้เกียรติเรา ไม่ใช่ให้เกียรติตอนคุยแล้วตอนจะมีเซ็กส์อะเขาต้องแบบคอยถามคอนเซนต์เราตลอดเวลาแล้วก็คอยถามความรู้สึกเราตลอดเวลาว่าเราแฮปปี้กับตรงนี้ไหม คุณบีมเหรอคะแนะนำอะไรคะให้ไปเอาหน้าตึกใบหยกเลยไหม ไม่ใช่สำหรับบีมนี้บีมจะมองเรื่องความรู้สึกดีกว่าการมีเซ็กครั้งแรกมันคือความรักที่เรามอบให้ไม่มีขีดจำกัดเข้าใจไหมยิ่งใหญ่ใช่ความรักความครั้งแรกของกูจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยโอเค เซ็กอะมันเป็นส่วนหนึ่งองค์ประกอบความรักแต่ความรักเมื่อเกิดความอดทนนะเมื่ออยู่มันไปนานๆนะมันจะกลายเป็นความอึดอัดก็อยากให้น้องมีสติในที่จะรักใครเนาะใช่เพราะเซ็กมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่ง How about you โอเคถ้าเกิดเป็นเซ็กครั้งแรกนะพี่จะแนะนำว่ามันโคตรเจ็บเซ็กครั้งแรกไม่จำเป็นว่าเหมือนหนังโปนะมันจะไม่รู้สึกอุ้ยฟินจังเลยหลายครั้งมันจะรู้สึกแบบกูทำอะไรอยู่อ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นซึ่งไม่ต้องกลัวว่าเซ็กครั้งแรกถ้าเกิดไม่เพอร์เฟกต์ไม่เป็นไรเพราะว่าเซ็กครั้งแรกส่วนมากไม่ดีพี่บอกเลยส่วนมากจะแบบว่าฉันรักเธอกูเลยทำแต่ว่าจริงๆต่างคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าทำอะไรผู้ชายอาจจะยังไม่เก่งถ้าเกิดยูไม่คบคนที่เขามีประสบการณ์คือถ้าเกิดคิดดูน้องจะคบคนไล่เลี่ยเขาอ่ะแล้วถ้าเกิดมีประสบการณ์ของน้องก็ไม่กี่คนคือเขาอาจจะไม่ได้โคตรเก่งขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอย่ากดดันตัวเองอย่ากดดันเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่ให้ป้องกันและอย่างสุดท้ายนะที่บอกเลยว่า
แค่สมมติถ้าเกิดเราเคยมีเซ็กกับเขาครั้งหนึ่งไม่ได้แปลว่าทุกครั้งเขาจะ treat เราเหมือนเขามีเซ็กได้เราทุกครั้งสมมติยังไงแปลว่าถ้าเกิดเรามีเซ็กเพื่อนคนนี้ครั้งหนึ่งครั้งหน้าก็จะมาบังคับเราหรือบอกว่าก็มีแล้วนี่ไม่จำเป็นแปลว่าวันนั้นฉันอยากได้แต่วันนี้ไม่อยากได้หรือวันนี้ไม่ feel right ก็บอกได้เลย communicate ได้เลยเราเป็น control of your body ใบหมอนเป็นยูใช่ไหมที่ตอนนั้นเรื่อง viral ว่ายูอะที่ตอนยูคบกับที่เป็น trans แล้วคบกับทอมฉันอยากให้คนได้มุมมองตรงนี้หน่อยเพราะว่าหลายคนไม่เข้าใจ relationship นี้มีทอมมาจีบตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าตอนเด็กๆเราแค่รู้สึกว่าฉันชอบผู้ชายแบบแต่ความรู้สึกดีๆมันก็ให้กันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอโตขึ้นมาสิ่งแรกที่นี่มองนี่จะมองว่าความรู้สึกก่อนแบบเรารู้สึกยังไงกับเขาแล้วเขามีส่งความรู้สึกยังไงกับเราไม่ได้โฟกัสเรื่องเพศเราตัดสินใจจากความรู้สึกล้วนๆน่ะพอมันรู้สึกเสร็จแล้วมันก็พัฒนากันเพราะว่าเราก็ไม่ได้ผ่านทอมมอมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่คบกับชีแบบเปิดตัวว่าคบกับชีคนก็จะถามกันเยอะมากว่ามีอะไรกันได้ยังไงหล่อนมีอะไรกันทางไหนปกติหล่อนมีกันทางแบบทวารอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วคนนี้ล่ะเธอมียังไงอะไรช่วงแรกก็ไม่กล้าตอบนะเอาจริงๆมันก็เขินว่าเราจะต้องมานั่งอธิบายคนว่าก็ตอนนั้นปิดไปอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะก็เขินก็ตอบไปแค่ว่าก็ปกติผู้หญิงผู้ชายมีอะไรกันยังไงก็แบบนั้น Fun fact Pansexual รักที่ใจไม่ใช่เพศ Pansexual คือการคบกับใครก็ได้ที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีโดยมองข้ามเพศสภาพของคนคนนั้นไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว Pansexual ต่างจาก Bisexual ยังไงในทางทฤษฎี Bisexual คือกลุ่มคนที่มีแรงดึงดูดทางเพศที่มีลักษณะตรงข้ามและเพศเดียวกันได้แต่ Pansexual ก้ามขั้นเส้นแบ่งเรื่องทางเพศไปแล้วอัตลักษณ์ทางเพศ Sexual Identity ไม่ใช่ตัวกำหนดการตัดสินใจที่จะคบหรือมีความสัมพันธ์กับใครแต่จะสนใจเพียงลักษณะตัวบุคคลเพียงอย่างเดียวเพราะสิ่งที่กำหนดความรักอยู่ที่ใจนั่นเองค่ะตัวมิวถ้าเกิดไปถามเกี่ยวกับมิวเกี่ยวกับเซ็กส์อันนี้ยูเคยมีแต่กับทอมใช่ไหมใช่ แล้วถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งผู้ชายมาจีบรู้สึกว่าจะกลัวเซ็กส์ไหมฉันสิเกย์ด้วยนะตกใจนิดหน่อยอาจจะต้องเตรียมใจนิดนึงเพราะรู้สึกว่าแบบของที่เราไม่เคยเจอเนาะแต่เราก็อยาก experience มันเหมือนกันใช่ก็จะบอกว่า welcome ได้เลยรอลุ้นนะคะว่าใครจะเป็นคนแรกงั้นสุดท้ายเราถามบีมเลยให้คะแนนเซ็กตัวเอง 1-10 ให้เท่าไหร่10 พอหรือเปล่าแต้มหน่อยไปถือว่ามีเซ็กไดรฟ์สูงไหมอันเนี้ยขอไม่พูดให้คะแนนตัวเองแล้วกันนะคะขอให้ผู้ชมทางบ้านพูดแล้วกันผู้ชมทางบ้านคือได้มาหมดแล้วหรอประเทศไทยจังหวัดเริ่มที่หรอเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณสาวๆมากเลยนะคะที่มาฝากทุกคนไปติดตามรายการนางร้ายไทยแลนด์ซีซั่น 2ด้วยอยากให้ทุกคนฝากผลงานแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามค่ะช่องทางเดียวนะคะbom__bymotนะคะได้ทุกโซเชียลเลยค่ะนี่นะคะเป็นคนที่ถ่ายในรายการด้วยเพราะว่าแอบถ่ายอยู่ในรายการอยู่เสมอของมิวนะคะก็จะเป็นชัญญา is real ค่ะมี IG แล้วก็ TikTok ค่ะตอนนี้สนใจงานซีรีส์มากเลยค่ะหญิงก็ได้ค่ะ welcome มากๆจ้างมิวได้นะคะบีมนะคะมีช่องทางการติดต่อนะไม่ได้เป็น Facebook IG นะคะหรือว่า TikTok นะคะเป็นชื่อเดียวเลยอุมาวดีปิมป่าค่ะภาษาอังกฤษค่ะนี่นะคะดูตรงนี้ได้เลยติดต่อตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับลีน่านะคะก็มี IG กับ TikTok เนาะก็ e4 ตัว BELINA นะคะก็ชื่อยาวเหลือเกินชื่อยาวแต่เอาจริงๆคือจำง่ายคือแค่ e เฉยๆอะไรอย่างงี้ก็จ้างงานได้นะคะติดต่อได้เลยค่ะเย้ก็ฝากไปติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะจากทีมของ Queen Tisha นะคะ See you next time ใครไลค์เอพิโซดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ subscribe เยอะๆนะคะบ๊ายบายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ
Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence จริงๆอ่ะมีทานกับทานคบกันด้วยนะจริงมันแบบในโลกเนี้ยมันมีเยอะมากอยู่ที่ว่า มันอยู่ความรู้สึก ใช่จริงๆมันคบใครอยู่ที่ความรู้สึกก่อน แต่เชื่อว่าเรื่องของใบหม่อนมันทำให้มันมีความไหลลื่นมากขึ้นในคนแบบว่าคือคนจะช็อกอะไรที่เป็นครั้งแรกเนาะหรือว่าครั้งแรกที่เขาได้ยินใหญ่ๆคือมันมีอย่างที่บอกเชื่อรู้ว่ามันมีก่อนหน้านั้นแต่เรื่องที่มันแบบใหม่ที่คนทำให้พูดถึงท็อกกับชาวอะแล้วหลังจากนั้นพอมันมาเกิดขึ้นอะมันจะไม่ช็อกเท่าครั้งแรกก็รู้สึกว่ายูอาจจะ open door ให้หลายๆคนรู้สึกว่าขอบคุณที่มันมีคนอื่นไปก่อนแต่คนอื่นคนนั้นอาจจะเจอความกดดันไงตอนนั้นแต่ว่าไอ้คนอื่นหลังๆคิดว่าเหมือนกับแบบฉันรู้สึกมันง่ายขึ้นแล้วทุกวันนี้อะไรเงี้ย